ครับวันนี้ก็เราก็จะมาวัดบ้านเดือกันนะครับพี่วันนี้มีงานนะครับรถเยอะมากเลยนะครับพี่เข้าไปจอดข้างในจอดไม่ได้ครับพี่ระหว่างต้องวนออกมาหาที่จอดอยู่ด้านนอกนะครับพี่นะครับวันนี้ก็มีชาวบ้านเยอะแยะมากเลยนะครับพี่ครับคนมาทำบุญก็เยอะนะครับพี่มาเจอทุกคนมากมายแล้วครับพูนทำลงทานปิ้งข้าวจี่ด้วยครับข้าวจี่โอ้ยเพิ่นก็ไปเอายุโรปโขกอ่ะใหญ่ครับคนเยอะแยะแล้วครับเสียบนั่นมันดีแล้วดูครับวันนี้ไม่คนเยอะแยะเลยนะครับโอ้อันนี้ก็มีโรงทานมาดูรอบๆกันครับครับนี่ก็ดูรอบๆในงานนะครับ งานวัดบุญประจำปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับเราก็หลงทางกันแล้วครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนครับเดี๋ยวดูรอบๆกันครับครับดูรอบๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่แจกของระหว่างหลงทางแล้วเป็นเพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวระหว่างก็จะไปนะครับตรงวัดนี้ครับอันนี้ก็งานวัดงานระหว่างยังไม่รู้ว่างานอะไรเจอเสือแล้วนะครับเจอเสืออยู่ตรงนี้เราไปทางไหนยังหาไม่เจอเหมือนกันลุงวางสังเกตดูรองเท้านักเรียนครับเพราะด้านในกำลังมีการมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆงั้นตามเสือไปก่อนนะครับลุงวางไม่รู้โอ้เสียบอยน่าจะรู้ไหนด้านวัดอยู่ยังไงครับด้านโน้นไปเดี๋ยวเราตามกันไปก่อนมาเจอพี่เน่งสวัสดีครับกินเยอะมากเลยพี่เสือคนก็เยอะมีแต่ของน่ากินจริงๆด้วยคุณผู้ชมโอ้เต็มตะกร้าในการเดินคือว่าจะดีไปดูคนเยอะเลยนี่เจอแล้วเห็นแล้วนี่นะฮะเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่นะครับเจอแล้วนะครับเจอแล้วโรงทานของเราสวัสดีครับครับผมว่างเนี่ยช้าตลอดเลยเร็วอยู่เร็วเลยกองเหรอมาพร้อมกันเนี่ยผู้นั่งอยู่รถโอ้มันไม่มีที่จอดหาที่จอดยากต้องลงต้องออกไปเอาคลองลงเดี๋ยวผมกล้วยผมมีมาด้วยใช่ไหมมีครับนู่นนะอยู่ที่บ้านนะครับตอนยิบด้วยนะครับนี่คนเยอะครับพี่
รอบๆกัน ตื่น รอบๆกันครับสี่ ก็หายคนเอาคนไปวิ่งตัวไปในสนาม มาดูรอบๆกันก่อนนะครับสี่ โอ้ยหนาว เจ้าจะเห็นชันเนาะ ฝนตกแม่ ครับดูขนมจีนข้าวปุ้นก่อน ยิ้มแซ่บเลยยาสมอนนะแซ่บเพราะแซ่บอยู่น้ำแซ่บเพราะแซ่บอยู่น้ำ เอาเล่นคิวเล่นแถว มาสายเลยล่ะจะมีคนสายกับผม เล่นคิวเล่นแถว จอดรถก่อนจะได้ มันกลาง 10 นาทีกว่าจะจอดได้ก็จะเอารถ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ในการทำก็อยู่ตรงนี้นะครับสี่กำลังตัดขนมจีนอยู่เราต้องไปหาเลาะนะครับสี่อยู่ตรงนี้รวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้ครับสี่นะครับคนเยอะมากมายเลยสี่ครับคนเยอะมากครับแล้วก็เป็นโรงทานนะครับเรียงแถวนะครับดูรอบ จองไว้ก่อนได้ไหม ๆอ้าวจองนี่สงสัยสุกแล้วบอสโอ้ข้าวจีหอม มาดีมาจากเรือบ่ โอ้ตรงนี้จะเป็นโรงทานปลาต้องโกะนะครับคือเด็กๆเขาก็รอเอาอยู่ครับนี้ก็เป็นปลาต้องโกะนะครับคือตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับคือครับโรงทานกาแฟครับนี่นะครับอันนี้ก็ญาติโยมเขาก็กำลังจะปรุงถ้วยลูกชิ้นอยู่นะครับคือจัดถ้วยลูกชิ้นอยู่นะครับอันนี้โรงทานปลาตังโกนะครับสิจะเป็นขนมนะครับสิจะเป็นขนมครับกับตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับสิเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็โรงทานก๋วยเตี๋ยวตรงโน้นมีขนมปลาตังโกนะครับสิอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานตำมะละกอนะครับตำมะหุ่งครับสิครับแม่ค้าเขากำลังตำอยู่กลิ่นหอมครับสิ เอาปลาเด็กเอาน้ำตาลใส่แล้วเอาปลาเด็กอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทอดมันปลากรายนะครับสิทอดมันปลากรายนะครับตรงนี้นะครับทอดมันปลากรายนะครับสิครับตรงนี้โอ้เดี๋ยวนะครับสิครับเดี๋ยวก็ทอดมันปลากรายนะครับสิยังไม่หลายยังไม่หลายคนเยอะเยอะมากครับทุกคนเยอะมากจริงเดี๋ยวดูรอบๆนอกก่อนนะครับสิรอบนอกก่อนคนเยอะมากครับสิเราก็จำได้แล้วว่าโรงทานของเราอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้จะเป็นข้าวจีนะครับสิตรงนี้จะเป็นข้าวจีนะครับเราก็เข้าไปส่องใกล้ๆไม่ได้นะครับสิเพราะว่าคนเต็มหมดเลยนะครับสิเยอะมากครับเยอะมาก